สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เรื่องเล่าโรงน้ำชาสกุลโจ เรื่องลิขิตทูปหอม ปริศนาคดีผีบอก ถ้าชอบฝากกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ๆนะคะ ตอนที่ 71 พัดโลหิตนายหญิงม่วง และกลิ่นอายแห่งลัทธิมืด พายุกลีบดอกไม้สีดำพุ่งเข้าหาคณะเดินทาง ประดุจใบมีดโกนที่กรีดฝ่าอากาศ กูเฟิงวาดดาบเป็นวงกลม สร้างปราการลมปราณอันแข็งแกร่ง ปัดป้องกลีบดอกไม้เหล่านั้นจนร่วงหล่น ทว่ากลีบไม้ที่สัมผัสพื้น กลับละลายกลายเป็นของเหลวสีม่วงคล้ำที่ส่งกลิ่น กุหลาบเน่าผสมสารหนู หลิวอี้พาเสี่ยวเถาและตะเท่าไปหลบหลังเกวียนขนเสบียง กู้เฟิงตะโกนสั่ง แววตาคมกริบจ้องมองนายหญิงม่วงที่ลอยตัวอยู่เหนือแท่นหิน ประดุจพูดปลายหลิวอี้แม้จะหน้าซีดจนแทบจะกลืนไปกับหมอกแต่คราวนี้เขาไม่รั้งรอเขาคว้าแขนเสี่ยวเถาแล้วพุ่งไปที่เกวียนอย่างรวดเร็วเสี่ยวเถาเจ้ามีถุงสายหรือของหนักๆไหมช่วยข้าคว้างใส่พวกรากไม้ที่กำลังเลื้อยมาทีเสี่ยวเถาไม่ได้ตอบด้วยคำพูดแต่นางคว้าถุงข้าวสารหนักหลายชั่งคว้างใส่รากไม้ที่พยายามจะม้วนพันหลิวอี้จนมันชะงักไปใต้เท้าหลิวเลิบสั่นแล้วใช้กระบี่ของท่านตัดมันเดี๋ยวนี้เจ้าค่ะขณะที่พระเอกและคู่รองกำลังรับมือกับกายภาพเสี่ยหลันกลับนั่งพิงขอบล้อรถม้าด้วยท่าทางประหยัดพลังงานที่สุดนางหยิบกล่องไม้เล็กๆที่บุด้วยผ้ากำมะหยี่ออกมาภายในมีก้อนกำยานรูปทรงคล้ายดวงตาสีมรกตสีเขียวนายหญิงม่วงเจ้าคะพัดของท่านสวยดีนะเจ้าคะแต่มันมีกลิ่นขี้เถ้าศพติดอยู่หนาแน่นไปหน่อยข้าเกรงว่าหากพัดไปนานๆหน้าสวยๆของท่านจะเหี่ยวหย่นเหมือนรากบุปผานะเจ้าคะเสี่ยหลันเอ่ยพลางใช้เล็บสะกิดก้อนกำยานจนเกิดควันสีเขียวบางเบากลิ่นมอสชื้นผสมเปลือกไม้ศักดิ์สิทธิ์พลันพุ่งกระจายออกไปมันมิได้มุ่งทำลายแต่กลับมุ่งไปชำระล้างกลิ่นกุหลาบเน่าของนายหญิงม่วงควันสีเขียวของเสี่ยหลันประดุจเถาวัลย์วิญญาณที่เข้าไปพันธนาการพายุกลีบดอกไม้สีดำให้หยุดนิ่งกลางอากาศสาดธูปมรกตนายหญิงม่วงชะงักแววตาฉายแววริษยาเจ้าครอบครองตำราลับของตระกูลเสี่ยเล่มที่หายไปจริงๆสินะข้าไม่ได้ครอบครองหรอกเจ้าค่ะข้าแค่ดมแล้วจำได้เฉยๆเสี่ยหลันโกหกหน้าตายทั้งที่รู้ว่าตาเท่ากะลาใบแอบซ่อนมันไว้นายหญิงม่วงลัทธิมืดที่ท่านสังกัดอยู่เขาไม่ได้ต้องการแค่ดอกไม้หรอกใช่ไหมคะเขาต้องการหัวใจของคนเฝ้าป่าเพื่อเปิดประตูมิติแห่งความตายต่างหากนายหญิงม่วงหัวเราะลั่นเสียงนั้นบาดลึกถึงโสตประสาทฉลาดเกินไปย่อมตายไวในเมื่อเจ้าอยากรู้ข้าจะให้เจ้าได้เห็นว่าเทพเจ้ารากไม้ที่แท้จริงหน้าตาเป็นอย่างไรทันใดนั้นแผ่นดินใต้ทุ่งสังหารพันสั่นสะเทือนรากไม้ขนาดยักษ์เริ่มผุดขึ้นมาจากดินประดุจมือปีศาจที่พยายามจะตะเกียกตะกายขึ้นมาจากนรกกลิ่นของลัทธิมืดกลิ่นเลือดสดผสมน้ำมันดินเริ่มรุนแรงจนบดบังกลิ่นธูปมรกตของเสี่ยหลันตาเท่ากะลาใบที่แอบดูอยู่ถึงกับหน้าถอดสีไต่เท้ากู้แม่นางเสี่ยพลังของลัทธิมืดมันตื่นขึ้นแล้วพวกมันไม่ได้บูชาต้นไม้แต่มันบูชาสิ่งที่ถูกฝังอยู่ใต้หมู่บ้านมานับพันปีกูเฟิงกระชับดาบแน่นรังสีสังหารของมือปราบหลวงพุ่งพล่านไม่ว่ามันจะเป็นอะไรหากมันกินเลือดเนื้อราษฎรข้าจะฟันมันให้ยับเสี่ยหลันถอนหายใจยาวงานใหญ่เสียจริงเสี่ยวเถาเตรียมธูปปลุกผีให้ข้าทีเห็นทีต้องใช้พยานที่เป็นกระดูกมาช่วยยืนยันความชั่วของยายป้าหน้าสวยนี่เสียหน่อยตอนที่ 72 เสียงเรียกจากใต้ผสุธาและความกล้าของหลิวอี้แผ่นดินเบื้องล่างสั่นสะท้านอย่างต่อเนื่องแต่ไม่ใช่แผ่นดินไหวตามธรรมชาติมันคือการขยับเขยื้อนของรากไม้ขนาดมหึมาที่แทรกตัวอยู่ใต้ดินมานานนับศตวรรษเสียงไม้ลั่นครืดคราดผสมกับเสียงดินแตกดังสะท้อนไปทั่วหุบเขากูเฟิงดาบลงบนพื้นเพื่อยึดเหนี่ยวร่างกายแววตาคมปราบจับจ้องไปยังรอยแยกที่ค่อยๆกว้างขึ้นใต้เท้าพื้นดินมันกำลังเขมือบพวกเราเข้าไปแล้วหลิวอี้ตะโกนลั่นขณะที่เขาพยายามดึงเสี่ยวเถาให้พ้นจากรอยร้าวของดินทว่า
รากไม้สีดำที่ดูคล้ายมือมนุษย์กลับพุ่งขึ้นมาพันธนาการข้อเท้าของหลิวอี้ไว้แน่นมันไม่ได้พุ่งแรงเหมือนลูกธนูแต่มันเลื้อยช้าๆอย่างมั่นคงและทรงพลังแรงบีบรัดนั้นทำให้หลิวอี้หน้าเขียวคล้ำเสี่ยวเถาส่งทูบกระดูกขาวให้ข้าเสี่ยหลันเอ่ยเสียงเรียบนางยังคงนั่งนิ่งอยู่บนรถม้าที่เอียงกระเตเร่มือเรียวขาวซีดรับก้านทูบสีขาวโพลนประดุจหินปูนมาจากสาวใช้นางไม่ได้ไร้เวทมนต์อลังการเพียงแค่จุดทูบนั้นด้วยถ่านไฟในตะเกียงเก่าๆควันของมันไม่ได้ลอยขึ้นฟ้าทว่ากลับไหลลงสู่พื้นดินประดุจสายน้ำสีนมข้นกลิ่นของมันเย็นเยียบและแห้งผากเหมือนกลิ่นในสุสานที่ปิดตายมานานปีผู้ที่ถูกฝังอย่างไม่เป็นธรรมผู้ที่กลายเป็นปุ๋ยให้รากไม้อัปมงคลจงตื่นขึ้นมาทวงถามความยุติธรรมของพวกเจ้าคืนไปเสี่ยหลันพึมพำแผ่วเบาทันทีที่ควันทูบไหลลงไปในรอยแยกดินรากไม้ที่เคยบีบรัดหลิวอี้พลันชะงักและสั่นระริกไม่นานนักมือที่เหลือแต่กระดูกและร่างที่แห้งกรังของเหยื่อในอดีตที่ถูกฝังอยู่ใต้ทุ่งสังหารนี้ก็เริ่มโผล่พ้นดินขึ้นมาพวกเขาไม่ได้ปล่อยแสงหรือมีพลังเหนือธรรมชาติแต่พวกเขารุมถึงรากไม้นั้นด้วยความอาฆาตแค้นที่สะสมมานานนายหญิงม่วงเห็นดังนั้นก็เบิกตากว้างพัดในมือสั่นสะท้านสาดธูปเรียกวิญญาณเจ้ากล้าปลุกหนี้แค้นที่ข้าฝังไว้งั้นหรือความแค้นน่ะฝังดินไม่มิดหรอกเจ้าค่ะมันเหม็นโชยออกจะตายไปตายเสี่ยหลันตอบพลางหาวอดไต้เท้าเจ้าคะตอนที่พวกกระดูกเขากำลังถอนรากถอนโคนอยู่นี้ท่านช่วยไปรวบตัวยายป้านั่นทีเถอะเจ้าค่ะข้าอยากกลับไปนอนจะแย่แล้วกู้เฟิงไม่รอช้าเขาอาศัยจังหวะที่รากไม้ถูกวิญญาณรุมดึงรั้งพุ่งทะยานฝ่าหมอกควันเข้าไปหานายหญิงม่วงดาบในมือไม่ได้มีแสงสีแต่มีความหนักแน่นและรวดเร็วของวรยุทธ์สายมือปราบที่ฝึกฝนมาอย่างดีทางด้านหลิวอี้เมื่อเห็นเสี่ยวเถาถูกรากไม้เล็กๆจู่โจมความกลัวที่เคยมีก็ถูกแทนที่ด้วยสัญชาตญาณปกป้องเสี่ยวเถาเขาใช้กระบี่ฟันฉับไปที่รากไม้อย่างแม่นยำเสี่ยวเถาอยู่ข้างหลังข้าต่อให้เป็นผีดินข้าก็ไม่ยอมให้มันแตะต้องเจ้าเสี่ยวเถาชะงักมองแผ่นหลังของมือปราบหนุ่มที่ปกติจะเอาแต่หลบหลังนางแววตาของสาวใช้เริ่มมีความรู้สึกบางอย่างพาดผ่านใต้เท้าหลิวท่านก็ดูพึ่งพาได้เหมือนกันนะเจ้าคะขณะที่สถานการณ์เริ่มพลิกผันตาเท่ากะลาใบกลับจ้องลงไปในหลุมดินที่ลึกที่สุดด้วยสีหน้าหวาดวิตกแม่นางเสี่ยข้าว่ามีบางอย่างผิดปกติควันทูบของเจ้าปลุกวิญญาณขึ้นมาก็จริงแต่มันกลับไปปลุกสิ่งที่หลับลึกกว่านั้นขึ้นมาด้วยใต้รอยแยกที่มืดมิดกลิ่นกำยานจักรพรรดิที่เน่าเปื่อยเริ่มโชยขึ้นมากลิ่นที่สูงส่งแต่ว่าบิดเบือนนี้ทำให้เสี่ยหลันถึงกับขมวดคิ้วใต้เท้าถอยออกมาเจ้าค่ะเสี่ยหลันตะโกนเตือนเป็นครั้งแรกด้วยน้ำเสียงที่จริงจังทันใดนั้นมือขนาดใหญ่ที่ทำจากไม้แกะสลักลวดลายวิจิตรประดุจงานศิลปะในวังหลวงก็พุ่งขึ้นมาจากใต้ดินตะปบในหญิงม่วงหายลงไปในหลุมทันทีทิ้งไว้เพียงเสียงกรีดร้องสั้นๆและความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิมนั่นมิใช่รากไม้เสี่ยหลันพึมพำแววตาของนางวาวโรยนั่นคือหุ่นยนต์มนุษย์ของราชสำนักมีคนส่งของเล่นชิ้นใหญ่มาจัดการปิดปากคนของตัวเองเสียแล้วเจ้าค่ะตอนที่73หุ่นเชิดไร้ใจและความลับของกองงานเครื่องหอมความเงียบสงัดเข้าปกคลุมทุ่งสังหารทันทีที่ร่างของนายหญิงม่วงถูกมือไม้ขนาดยักษ์ฉุดกระชากลงสู่ก้นบึ้งพระสุธากูเฟิงกระโดดถอยหลังกลับมาคุมเชิงข้างรถม้าดาบในมือยังคงตั้งท่าเตรียมพร้อมแววตาของเขาจดจ้องไปยังหลุมดำมืดที่เพิ่งจะเขมือบเจ้าของหมู่บ้านลงไปมันไม่ใช่ฝีมือของลัทธิมืดธรรมดากูเฟิงเอ่ยเสียงเครียดกลไกการขยับของมือนั่นเหมือนหุ่นไม้กลที่ใช้ในงานเฉลิมฉลองวังหลวงแต่ใหญ่กว่าและอำมหิตกว่าหลายเท่าเสี่ยหลันลุกขึ้นยืนช้าๆร่างบางเดินโซเซลงจากรถม้าไปหยุดอยู่ริมขอบหลุมดินนางย่อตัวลงก้มดมกลิ่นที่ตกค้างอยู่ในอากาศแววตาสีเทาหม่นหลี่ลงประดุจกำลังอ่านรหัสที่ซ่อนอยู่ในควันกลิ่นน้ำมันสนผสมกับกำยานจันขาวเจ้าขาใต้เท้านางเอ่ยแผ่วเบาเป็นสูตรน้ำมันรักษาเนื้อไม้ที่ใช้ในกองงานเครื่องหอมและหัตถศิลป์ฝ่ายใน
ของเล่นชิ้นนี้ถูกส่งตรงมาจากเมืองหลวงเพื่อทำความสะอาดหลักฐานที่อาจสาวไปถึงเจ้านายของมันทำความสะอาดด้วยการฆ่าปิดปากงั้นหรือหลิวอี้กระซิบพลางเช็ดเหงื่อที่หน้าผากมือยังคงกำกระบี่แน่นแต่ก็แอบขยบไปยืนบังเสี่ยวถาวไว้ใจคอพวกขุนนางในวังนี่มันทำด้วยอะไรกันแน่ขอรับเสี่ยวเถาที่ปกติจะกวนประสาทหลิวอี้กลับนิ่งเงียบนางมองดูรอยนิ้วมือขนาดใหญ่บนดินแล้วหันไปหาคุณหนูของตนคุณหนูเจ้าคะถ้ามันฆ่านายหญิงม่วงได้มันก็ฆ่าพวกเราได้เหมือนกันใช่ไหมเจ้าคะเซียหลันยิ้มบางๆเป็นรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะกวนแต่ก็ขลังอย่างประหลาดมันจะฆ่าคนที่มีเสียงเจ้าค่ะเสี่ยวเถาแต่สำหรับคนขี้เกียจที่ชอบนอนเงียบๆอย่างข้าหุ่นไม้พวกนี้มันมองไม่เห็นหรอกค่ะทันใดนั้นพื้นดินรอบหลุมพลันแตกออกอีกครั้งทว่าคราวนี้ไม่ใช่รากไม้แต่เป็นหุ่นเชิดไม้ขนาดเท่าคนจริง5 ตัวโผล่ขึ้นมาพวกมันมีใบหน้าเรียบเฉยแกะสลักจากไม้เนื้อแข็งทั่วร่างพันธนาการด้วยสายป่านสีแดงที่ชุ่มด้วยน้ำมันอาคมพวกมันขยับกายด้วยเสียงกึกกักที่น่าขนลุกทวงทาของมันไม่ใช่คนแต่ก็ว่องไวประดุจผีปลายใต้เท้าอย่าให้มันเข้าใกล้เซียหลันตะโกนสั่งพลางยิบก้อนกำยานรูปทรงตะปูออกมาหุ่นพวกนี้ไม่มีชีวิตมันไม่เจ็บไม่ตายตราบใดที่เส้นได้กลิ่นยังเชื่อมต่อกับคนบังคับกูเฟิงพุ่งเข้าปะทะกับหุ่นเชิดตัวแรกดาบของเขาฟันลงบนแขนไม้จนเกิดรอยลึกแต่หุ่นเชิดกลับไม่ชะงักมันเหวี่ยงหมัดไม้กระแทกเข้าที่อกของกู้เฟิงจนเขาต้องเบี่ยงตัวหลบอย่างหวุดหวิดเซียหลันไม่ได้จุดไฟที่กำยานตะปูแต่นางกลับโยนมันเข้าไปในกะลาของตาเฒ่าที่วางอยู่บนพื้นตาเฒ่าขอยืมเครื่องมือท่านหน่อยเจ้าค่ะนางใช้พัดควันจากกะลาให้พุ่งตรงไปหาหุ่นเชิดควันนี้แปลกนักมันไม่ได้กระจายตัวแต่กลับรวมกลุ่มเป็นเส้นสายสีดำเล็กๆพุ่งเข้าหาช่องคอของหุ่นเชิดแต่ละตัวกลิ่นยางรักดำผสมผงเหล็กเจ้าค่ะเสี่ยหลันอธิบายเสียงเหนื่อยๆมันจะไปอุดตันรอยแยกของกลไกและตัดได้สัมผัสที่คนบังคับส่งมาหุ่นเชิดที่เคยรุกรานอย่างรุนแรงพลันชะงักงันพวกมันเริ่มสั่นกระตุกประดุจช่างบังคับกำลังพยายามยื้อหยุดดาบในมือหลิวอี้ตอนนี้แหละฟันเข้าที่ข้อต่อของที่คอมันอย่างเร็วกูเฟิงตะโกนสั่งหลิวอี้สูดลมหายใจลึกเอาวะเพื่อเซียวเถาเพื่อความยุติธรรมเขาพุ่งตัวเข้าไปวาดกระบี่ตัดเข้าที่ข้อคอหุ่นไม้ตัวที่ใกล้ที่สุดจนหัวมันหลุดกระเด็นทันทีที่หัวหลุดกลิ่นเน่าเหม็นของศพที่ถูกยัดไว้ข้างในก็พุ่งกระจายออกมาทุกคนถึงกับชะงักด้วยความสะอิดสะเอียนหุ่นพวกนี้ไม่ใช่ไม้แต่มันมีแกนกลางเป็นมนุษย์ที่ถูกดัดแปลงกูเฟิงมองดูศพที่ร่วงออกมาจากหุ่นไม้ด้วยสายตาที่ลุกโชนไปด้วยโทสะมันเอาคนเป็นมาทำหุ่นเชิดเซียหลันเดินเข้ามาดูศพนั่นอย่างสงบนี่คือผลิตภัณฑ์จากกองงานเครื่องหอมที่แท้จริงเจ้าขาใต้เท้าพวกเขาไม่ได้แค่ปรุงธูปแต่พวกเขาปรุงมนุษย์ให้เป็นเครื่องมือแต่เท่ากะลามองไปที่ทิศทางของเมืองหลวงด้วยแววตาหวาดวิตกแม่นางเซี่ยความลับนี้ใหญ่เกินกว่าที่เราจะแบกรับไว้ในป่านี้แล้วเงาที่อยู่ในวังเริ่มเคลื่อนไหวอย่างจริงจังแล้วนะคะเซี่ยหลันหันไปหาเสี่ยวเถาเก็บกวาดเศษไม้พวกนี้ไปเผาเจ้าค่ะกลิ่นมันรบกวนการนอนของข้าที่สุดแม้ปากจะบ่นเรื่องนอนแต่แววตาของนางกลับจ้องไปยังหุบเขาที่ลึกที่สุดที่ซึ่งบุปผาอาถรรพ์ดอกสุดท้ายกำลังจะบานและมันอาจเป็นกุญแจเดียวที่จะเปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงของบอสใหญ่ตอนที่74ปริศนาคัมภีร์ไม้หอมและแผนการลับของรัชทายาทกลิ่นคาวเลือดที่ผสมกับน้ำมันสนอบโอนไปทั่วบริเวณจนหน้าคลื่นไส้กูเฟิงยืนนิ่งมองซากหุ่นไม้ที่แตกกระจายแววตาของเขาเข้มขึ้นทุกขณะเมื่อเห็นตราประทับจางๆบนแกนไม้ด้านในมันคือตราวิจิตรศิลป์ฝ่ายในที่ขึ้นตรงต่อกรมวังและได้รับงบประมาณลับจากตำหนักบูรพารัชทายาทกูเฟิงพึมพำชื่อที่หนักอึ้งออกมาเหตุใดพระองค์ต้องส่งหุ่นสังหารมาถึงที่นี่หากมิใช่เพื่อปิดบังความจริงที่น่าอดสูเซียหลันเดินมาหยุดข้างศพที่ร่วงออกมาจากหุ่นไม้นางใช้ปลายพัดเขี่ยเศษไม้หอมที่ติดอยู่ตามตัวศพขึ้นมาดมอย่างไม่รังเกียจแต่สีหน้าดูง่วงงุนเต็มทีใต้เท้าเจ้าคะท่านเคยได้ยินเรื่องคัมภีร์ไม้หอมนิรันดร์หรือไม่เจ้าคะเซียหลันถามพลางโยนเศษไม้นั้นทิ้ง
ในตำนานกล่าวว่าหากปรุงธูปจากน้ำมันไขกระดูกของคนที่ยังมีลมหายใจ ผสมกับเกสรบุปผาอาถรรพ์จะสามารถสร้างกลิ่นที่ควบคุมจิตใจคนได้ แม้แต่ฮ่องเต้ที่เข้มแข็งที่สุดก็จะกลายเป็นเพียงหุ่นเชิดในมือผู้ที่ถือธูปนั้นกูเฟิงหันขวับมามองนางเจ้ากำลังจะบอกว่ารัชทายาททรงต้องการจะข้าไม่ได้บอกนะเจ้าคะข้าแค่เดาตามกลิ่นเซียหลันรีบปัดความรับผิดชอบตามสไตล์คนขี้เกียจแต่กลิ่นที่ติดมากับหุ่นไม้พวกนี้มันคือกลิ่นของกิเลสที่อยากอยู่เหนือคนทั้งปวงชัดเจนเสียยิ่งกว่ากลิ่นส้วมหลังจวนเสียอีกหลิวอี้ที่กำลังช่วยเสี่ยวเถาเก็บของลงเกวียนถึงกับมือสั่นถ้าเรื่องนี้เกี่ยวโยงถึงรัชทายาทพวกเราไม่ใช่กำลังเล่นกับไฟหรือขรับใต้เท้าศาลอาญาจะกล้าแตะต้องคนเหนือบัลลังก์หรือศาลอาญามีหน้าที่รักษาความยุติธรรมไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใครกูเฝิงตอบด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยวประดุจเหล็กกล้าหากรัชทายาททรงใช้ชีวิตราษฎรมาเป็นปุ๋ยปลูกดอกไม้ปีศาจข้ากู้เฟิงก็จะขอใช้ป้ายอาญาสิทธินี้ทวงคืนความชอบธรรมให้คนตายเสี่ยวเถาที่ยืนฟังอยู่เงยหน้ามองกู้เฟิงด้วยความเลื่อมใสก่อนจะหันไปหาหลิวอี้แล้วฟาดเบาๆที่แขนเห็นไหมเจ้าคะใต้เท้าหลิวยามคับขันท่านต้องเด็ดเดี่ยวเช่นนี้ไม่ใช่ห่วงแต่จะหนีกลับไปกินหมู3 ชั้นหลิวอี้ลูบแขนปล่อยๆข้าก็แค่พูดตามตรรกกะของคนรักตัวกลัวตายเท่านั้นเองเสี่ยวเถาตาเท่ากะลาใบเดินเข้ามาสะกิดแขนเสื้อเซี่ยหลันพลางกระซิบว่าแม่นางเซี่ยคัมภีร์ที่เจ้าว่าน่ะมันถูกแบ่งเป็น2 ส่วนหนึ่งอยู่ในวังแต่อีกส่วนมันถูกซ่อนอยู่ในใต้ฐานรากของหมู่บ้านนี้แหละเซี่ยหลันเลือกคิ้วขึ้นเล็กน้อยขยับกล้ามเนื้อใบหน้ามากกว่าปกติท่านจะบอกว่าที่นี่มิใช่แค่ฟาร์มปลูกดอกไม้แต่เป็นหอคัมภีร์ที่ถูกฝังไว้ด้วยงั้นหรือตาเท่ากะลาใบพยักหน้าพลางชี้ไปที่ใจกลางป่าสังหารที่หมอกกำลังเริ่มก่อตัวใหม่ดอกไม้ดอกสุดท้ายจะบานในคืนจันทรุปราคาและนั่นคือเวลาที่ประตูปากทางเข้าหอคัมภีร์จะเปิดออกหากพวกเจ้าไม่รีบไปเงาที่อยู่ในวังจะส่งคนมาขุดมันไปก่อนพวกเจ้าแน่เซียหลันถอนหายใจยาวเหยียดประหนึ่งโลกจะแตกลำบากอีกแล้วใต้เท้าเจ้าคะข้าขอเปลี่ยนจากสวนดอกไม้หลังจวนเป็นเงินรางวัลเท่ากับน้ำหนักตัวข้าได้ไหมเจ้าคะเพราะงานนี้ข้าคงต้องเสียน้ำหนักไปกับการเดินป่าเยอะแน่ๆกูเฝิงลอกยิ้มพลางพยักหน้าข้าให้เจ้าได้มากกว่านั้นหากเจ้าช่วยข้าหยุดยั้งความบ้าคลั่งนี้ได้การเดินทางสู่ใจกลางป่าสังหารเพื่อค้นหาความลับของรัชทายาทและการช่วงชิงคัมภีร์มรณะกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในขณะที่เงาของหุ่นเชิดตัวต่อไปกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่จากยอดไม้ที่มืดมิดตอนที่75คืนจันทร์ดับและด่านค่ายกลกุหลาบเหล็กบรรยากาศในป่าสังหารยามวิกาลเย็นเยือกจนลมหายใจกลายเป็นไอขาวท้องฟ้าเบื้องบนเริ่มถูกเงามืดกลืนกินทีละน้อยแสงจันทร์ที่เคยส่องสว่างนวลตาค่อยๆเว้าแหว่งเข้าสู่ช่วงจันทรุปราคากู้เฟิงนำคณะเดินทางมุ่งหน้าสู่ใจกลางป่าตามคำบอกของตาเฒ่ากะลาใบมือของเขาถือคบไฟที่โรยด้วยผงกันแมวและสัตว์ร้ายตามสูตรของเซี่ยหลันใต้เท้าหยุดเดินก่อนเจ้าค่ะเซี่ยหลันเอ่ยเสียงเรียบพลางรั้งบังเหียนรถม้าที่ตอนนี้กู้เฟิงต้องเป็นคนจูงเดินเพราะทางเริ่มแคบนางไม่ได้ลุกขึ้นยืนแต่กลับยื่นจมูกออกมาสูดอากาศภายนอกกลิ่นสนิมเหล็กเข้มข้นขนาดนี้ข้างหน้าไม่ใช่ป่าธรรมดาแล้วล่ะเจ้าค่ะเมื่อพ้นหัวโค้งหน้าผาสิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าไม่ใช่ทุ่งดอกไม้สีแดงเหมือนเก่าแต่เป็นทุ่งน้ำเหล็กขนาดมหึมาที่ถูกดัดแปลงให้มีรูปร่างคล้ายดอกกุหลาบน้ำแต่ละอันคมกริบและอาบไปด้วยน้ำยาพิษสีม่วงคล้ำพวกมันขยับเขยื้อนได้ประดุจสิ่งมีชีวิตด้วยกลไกฟันเฟืองที่ซ่อนอยู่ใต้ดินนี่คือค่ายกลกุหลาบเหล็กเจ้าค่ะเซี่ยหลันอธิบายพลางหาวอดเป็นงานหัตถศิลป์จากกองงานเครื่องหอมที่ใช้ป้องกันหอคัมภีร์ใครที่เดินสุ่ม4สุ่ม5เข้าไปจะถูกน้ำพวกนี้เกี่ยวจนเนื้อหลุดแล้วกลิ่นเลือดจะไปกระตุ้นให้ฟันเฟืองใต้ดินทำงานเร็วยิ่งขึ้นหลิวอี้มองดูหนามเหล็กที่ขยับฉับเหมือนกรรไกรยักษ์แล้วกลืนน้ำลายเอือกใต้เท้าขอรับข้าว่าเรากลับไปตั้งหลักที่ปากทางก่อนดีไหมขอรับข้ายังไม่อยากกลายเป็นเนื้อบดเสี่ยวเถาคว้าคอเสื้อหลิวอี้ไว้ทันควัน
อย่าป้อสิเจ้าค้าใต้เท้าหลิวดูคุณหนูสิท่านยังนิ่งอยู่เลยซึ่งจริงๆเสี่ยหลันแค่ง่วงจนไม่อยากขยับตัวกูเฟิงมองค่ายกลตรงหน้าอย่างใช้ความคิดหลันเจ้ามีวิธีผ่านมันไปโดยไม่ต้องใช้กำลังสู้กับเหล็กพวกนี้หรือไม่ข้าบอกแล้วไงเจ้าค้าว่าข้าขี้เกียจสู้กับของแข็งเสี่ยหลันล้วงหยิบก้อนกำยานสีเทาที่มีผิวครุขระเหมือนรังผึ้งออกมามันคือธูปอัคคีเย็นมันไม่ได้มีความร้อนแต่มันมีฤทธิ์กัดกร่อนน้ำมันที่ใช้หล่อลื่นฟันเฟืองหากไม่มีน้ำมันเหล็กพวกนี้ก็เป็นเพียงของเล่นที่สนิมเครอะขระนางส่งก้อนกำยานให้กู้เฟิงใต้เท้าท่านต้องใช้กำลังภายในซัดมันไปที่ใจกลางของทุ่งหนามนั่นแล้วข้าจะใช้กลิ่นนำทางให้มันแตกตัวเจ้าค่ะกูเฟิงรับกำยานมาแววตามือปราบหลวงว่าวโรดเขาโคจรพลังอย่างไปที่ฝ่ามือแล้วซัดก้อนกำยานพุ่งแหวกอากาศเข้าไปกึ่งกลางค่ายกลทันทีเซียหลันสะบัดพัดเบาๆส่งกลิ่นกรรมฐานผสมน้ำส้มสายชูจางๆตามไปกระตุ้นเคร่งเคร่งคืดเสียงฟันเฟืองใต้ดินเริ่มขัดข้องน้ำมันหล่อลื่นที่ชุ่มโชกกลับกลายเป็นเหนียวข้นและแห้งกรังในพริบตากุหลาบเหล็กที่เคยขยับว่องไวพลันหยุดชะงักแล้วส่งเสียงร้องแสบแก้วหูประดุจโลหะถูกฉีกขาดตอนนี้แหละเจ้าค่ะวิ่งไปที่ฐานหินตรงกลางนั่นเสี่ยหลันตะกอนสั่งกูเฟิงรีบคว้าตัวเสี่ยหลันขึ้นพาดบ่าทำกลางเสียงบ่นว่าข้าจะอ้วกของนางแล้วพุ่งทะยานข้ามทุ่งหนามเหลือกที่หยุดนิ่งทันทีหลิวอี้เห็นดังนั้นก็รีบคว้าเข้ามือหลิวอี้แล้วโกยแนบตามไปชนิดไม่คิดชีวิตที่ใจกลางทุ่งหนามเหล็กมีแท่นหินขนาดใหญ่ที่สลักลายมังกรคาบดอกไม้เมื่อจันทรุปราคาเข้าสู่กึ่งกลางแสงเงาที่ทาบลงบนกลไกหินพลันทำให้ประตูลับใต้แท่นเลื่อนเปิดออกกลิ่นกระดาษเก่าหอมกรุ่นที่ปนเปื้อนด้วยกลิ่นศพโชยออกมาจากเบื้องล่างนั่นไงหอคัมภีร์ที่ถูกลืมตาเท่ากะลาใบพึมพำด้วยความตื่นเต้นแววตาของเขาสั่นระริกความลับของรัชทายาทและทางรอดของตระกูลเซี่ยอยู่ที่นั่นแล้วกูเฟิงวางเซี่ยหลันลงอย่างเบามือเจ้าไหวไหมเซี่ยหลันจัดเสื้อผ้าที่ยับยู่ยีพลางทำหน้ามุ้ยข้าไหวเจ้าค่ะแต่คราวหน้าช่วยอุ้มข้าท่าที่มันดูดีกว่ากระสอบข้าวสักนิดนะเจ้าค้าใต้เท้าข้าเสียภาพพจน์ปรมาจารย์หมดกูเฟิงรอบย้ำพลางชักดาบออกมาระวังตัวด้วยทุกคนข้างล่างนั้นอาจมีเงาที่เรามองไม่เห็นรออยู่ตอนที่ 76 หอคัมภีร์ไร้ลักษณ์และกลลวงของรัชทายาทกลิ่นกระดาษเก่าที่ถูกเก็บงำไว้ในที่อับชื้นผสมโรงกับกลิ่นจันเทศเข้มข้นโชยพุ่งขึ้นมาจากห้องใต้ดินที่มืดมิดบันไดหินที่ทอดดิ่งลงไปดูประดุจลำคอของอสูรกายที่กำลังอ้าปากรอรับเหยื่อกูเฟิงก้าวลงไปเป็นคนแรกคบไฟในมือส่องให้เห็นผนังที่สลักสลาวด้วยลวดลายวิจิตรบรรจงทว่าบิดเบี้ยวแตกต่างจากหอตำราหลวงที่ควรจะดูสง่างามใต้เท้าระวังเท้าของท่านด้วยเจ้าค่ะเสี่ยหลันเอ่ยพลางเดินกึ่งพิงไหล่เสี่ยวเถาลงบันไดมาอย่างทุลักทุเลที่นี่ไม่ได้ปูพื้นด้วยหินธรรมดาแต่มันปูด้วยอิฐอาบน้ำยาหากเหยียบผิดจังหวะกลิ่นพิษจะพุ่งขึ้นมามอมเมาประสาททันทีเมื่อถึงโถงด้านล่างทุกคนถึงกับชะงักชั้นวางตำรานับร้อยชั้นตั้งเรียงรายสุดลูกหูลูกตาทว่าเมื่อกู้เฟิงหยิบม้วนคัมภีร์ม้วนหนึ่งขึ้นมาคลี่ออกเขากลับพบเพียงความว่างเปล่ากระดาษทุกแผ่นขาวสะอาดไร้ซึ่งน้ำหมึกนี่มันอะไรกันคัมภีร์ว่างเปล่างั้นหรือหลิวอี้อุทานพลางหยิบเล่มอื่นๆมาเปิดดูบ้างหรือว่าพวกขุนนางวังหลังจะหลอกให้เรามาที่นี่เพื่อขังเราไว้แต่เท่ากะลาใบหัวเราะแผ่วเบาจนกะลาในมือสั่นคัมภีร์พวกนี้มิได้เขียนด้วยน้ำหมึกเจ้าหนูแต่มันเขียนด้วยกลิ่นมีเพียงจมูกของคนตระกูลเซี่ยเท่านั้นที่จะอ่านมันได้เซี่ยหลันเดินเข้าไปใกล้ชั้นตำราใจกลางห้องนางหลับตาลงแล้วสูดดมกลิ่นที่วนเวียนอยู่ในอากาศแววตาสีเทาหม่นของนางสั่นระริกเมื่อพบว่ากลิ่นที่ซ่อนอยู่ในกระดาษเหล่านั้นคือบันทึกการปรุงคนเป็นยาและแผนผังการวางค่ายกลวิญญาณรอบวังหลวงมันไม่ใช่แค่คัมภีร์ไม้หอมเจ้าขาใต้เท้าแต่มันคือแผนการกบฏรัชทายาททรงเตรียมจะเปลี่ยนคนทั้งเมืองหลวงให้กลายเป็นหุ่นเชิดโดยใช้กลิ่นธูปมหาศาลจากหมู่บ้านนี้ทว่าในขณะที่ความจริงกำลังถูกเปิดเผยเสียงกลไกดังขึ้นจากเพดานห้องประตูหินที่พวกเขาเพิ่งผ่านมาพลันเลื่อนปิดลงอย่างรวดเร็วพร้อมกับกลิ่นกำยานรมหลับชนิดรุนแรงที่พุ่งออกมาจากปากรูปปั้นมังกร4มุมห้องกับดักตะโกนพลางใช้ผ้าปิดจมูกหลิวอี้หาทางเปิดประตู
เปิดไม่ได้ขอรับใต้เท้ามันถูกล็อกด้วยสลักเหล็กจากด้านนอกหลิวอี้พยายามพังประตูสุดแรงแต่ไม่เป็นผลในความมืดที่เริ่มสลัวเสียงหัวเราะเย็นเยียบของสตรีดังขึ้นอีกครั้งแต่มิใช่นายหญิงม่วงทว่าเข้มขลังและทรงอำนาจกว่ามากทายาทตระกูลเซี่ยเจ้าอ่านกลิ่นเก่งนักแต่เจ้าลืมไปหรือไม่ว่ากลิ่นที่หอมที่สุดมักจะเป็นกลิ่นของความตายที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดควันรมหลับเริ่มหนาตาขึ้นจนทำให้สติของทุกคนพร่าเลือนเสี่ยวเถาที่พยายามช่วยหลิวอี้งัดประตูเริ่มซุดลงหลิวอี้รีบประคองเสี่ยวเถาไว้แววตาที่เคยขี้ขลาดกลับฉายแววเด็ดเดี่ยวเขาหยิบกระบอกน้ำที่พกมาเทราดลงบนผ้าเช็ดหน้าแล้วปิดปากให้เสี่ยวเถาเสี่ยวเถาเจ้าต้องรอดไปทำหมู3 ชั้นให้คุณหนูนะหลิวอี้เอ่ยเสียงเบาข้าจะลองใช้เดนระเบิดมือปราบที่พกมาแม้จะเสี่ยงทำให้ห้องถล่มแต่ก็ดีกว่านอนตายอยู่ที่นี่ใต้เท้าหลิวอย่าทำอะไรบ้าๆนะเจ้าคะเสี่ยวเถาคว้ามือเขาไว้แต่อาการง่วงนอนทำให้แรงของนางลดน้อยลงเซี่ยหลันเห็นสถานการณ์คับขันนางจึงตัดใจหยิบธูปอัคนีพิโรธก้านสุดท้ายออกมาการธูปนี้มีสีแดงเพลิงประดุจเลือดใต้เท้ากู้ช่วยส่งแรงลมจากฝ่ามือของท่านพัดควันธูปนี้ไปที่ช่องลมด้านบนทีเจ้าค่ะเราต้องใช้ไฟเผากลิ่นหลับพวกนี้ให้มอดก่อนที่เราจะหลับไปจริงๆกูเฟิงรวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายวาดฝ่ามือสร้างพายุม้วนขนาดย่อมพัดพาควันธูปสีแดงของเซี่ยหลันพุ่งทะยานสู่เพดานการประชันระหว่างกลิ่นหลับและกลิ่นไฟเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางเวลาที่เหลือเพียงน้อยนิดตอนที่ 77ฝ่าวงล้อมหอตำราและความจริงที่สั่นคลอนราชบัลลังก์ควันสีแดงเพลิงจากธูปอัคนีพิโรธพุ่งทะยานขึ้นสู่เพดานหอคัมภีร์ประดุจมังกรไฟที่หิวโหยมันเข้าปะทะกับกำยานรมหลับสีม่วงคล้ำจนเกิดเสียงฉ่าและกลิ่นไหม้แสบจมูกทันทีที่กลิ่นทั้งสองหักล้างกันความง่วงงุนที่เกาะกินสติของทุกคนก็พลันสลายไปราวกับถูกน้ำเย็นจัดราดรถใต้เท้าตอนนี้แหละเจ้าค่ะเซี่ยหลันตะโกนบอกพลางซุดตัวลงพิงชั้นวางตำราอย่างหมดแรงการใช้ธูปอัคนีพิโรธผลาญพลังจิตของนางไปมหาศาลกู้เฟิงไม่เสียจังหวะเขาคว้าตัวตะเท่ากะลาใบและเซี่ยหลันมากอดไว้ด้วยแขนซ้ายเพียงข้างเดียวส่วนมือขวากระชับดาบแน่นหลิวอี้หมอบลงเจ้าค่ะหลิวอี้ที่กำลังจะจุดดินระเบิดมือปราบรีบคว้าตัวเสี่ยวเถาลงไปกอดไว้ใต้โต๊ะไม้หนาตุ้มเสียงระเบิดกึกก้องสะเทือนไปทั่วใต้ดินแรงระเบิดบวกกับควันธูปที่ขยายตัวทำให้อากาศในห้องบีบอัดจนประตูหินที่เคยปิดตายกระเด็นหลุดออกจากแท่นสลักเปลวไฟจากดินระเบิดเริ่มลามเลียไปตามชั้นคัมภีร์ที่เขียนด้วยกลิ่นทันทีที่กระดาษเหล่านั้นถูกเผากลิ่นของความจริงก็พุ่งกระจายออกมามันไม่ใช่ควันไฟธรรมดาแต่เป็นภาพนิมิตและเสียงโอดครวญของเหยื่อที่ถูกใช้ปรุงยาที่ลอยล่องไปทั่วรีบไปหอนี้กำลังจะถล่มกูเฟิงตะโกนพลางพุ่งฝ่าม่านควันขึ้นไปตามทางเดิมระหว่างทางที่วิ่งหนีหลิวอี้ที่แบกเสี่ยวเถาไว้บนหลังคราวนี้สลับบทบาทกันต้องคอยหลบก้อนหินที่ร่วงหล่นลงมาจากเพดานเสี่ยวเถาอย่าเพิ่งหลับนะข้าสัญญาว่าถ้าออกไปได้ข้าจะยอมให้เจ้าหักเงินค่าเบี้ยเลี้ยงของข้าไปซื้อหมู3 ชั้นให้คุณหนูเลยเสี่ยวเถาที่เริ่มได้สติยิ้มแห้งๆใต้เท้าหลิวท่านพูดแล้วห้ามคืนคำนะเจ้าคะเมื่อพ้นปากทางหอคัมภีร์กลับสู่ผืนป่าพวกเขาพบว่านายหญิงม่วงที่เคยถูกมือไม้ฉุดลงไปบัดนี้นางนอนหายใจรวยรินอยู่ริมขอบหลุมร่างกายของนางถูกเถาวัลย์หนามพันธนาการไว้ประดุจนักโทษข้าถูกทิ้งนายหญิงม่วงเค้นเสียงออกมารัชตายาททรงเห็นข้าเป็นเพียงหน้ากากใบหนึ่งเมื่อแตกสลายก็แค่โยนทิ้งกู้เฟิงเดินเข้าไปหานางแววตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวนายหญิงม่วงหากเจ้าอยากรอดชีวิตจงมอบหลักฐานที่เชื่อมโยงถึงตำหนักบูรพามาให้ข้าเดี๋ยวนี้นายหญิงม่วงหัวเราะขมขื่นนางสำรอกเลือดออกมาเป็นสีดำคล้ำก่อนจะชี้ไปที่พัดจีบที่หักครึ่งในมือในแกนพัดมีสารลับที่เขียนด้วยโลหิตของเชื้อพระวงศ์มันคือสัญญาซื้อขายน้ำมันลบวิญญาณ
นี่ไม่ใช่การปรุงยาเท่านั้น แต่มันคือการเปลี่ยนขั้วอำนาจทั้งราชสำนักในคืนเทศกาลโคมไฟที่กำลังจะมาถึงเสี่ยหลันเดินเข้ามาดมกลิ่นที่พัดนั่นอย่างเงียบเชียบกลิ่นหมึกตรามังกรจริงๆด้วยเจ้าค่ะใต้เท้าแต่มันไม่ได้มีแค่ชื่อรัชตายาทนะเจ้าค่ะนางเงยหน้ามองกู้เฟิงด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเป็นครั้งแรกมีชื่อของอัครเสนาบดีฝั่งขวาและแม่ทัพทิศอุดรร่วมอยู่ในสัญญานี้ด้วยเจ้าค่ะนี่มันไม่ใช่การปรุงยาเจ้าค่ะแต่มันคือการเปลี่ยนขั้วอำนาจทั้งราชสำนักในคืนเทศกาลโคมไฟที่กำลังจะมาถึงกูเฟิงกำหมัดแน่นจนสั่นแผนการกบฏที่แยบยลและใช้ความตายราษฎรเป็นเครื่องสังเวยกำลังจะเริ่มขึ้นในเมืองหลวงในอีกไม่กี่วันหลิวอี้เซียวเถารีบไปเตรียมม้าที่เร็วที่สุดเราต้องกลับเมืองหลวงเดี๋ยวนี้ท่ามกลางแสงจันทร์ที่เริ่มกลับมาสว่างอีกครั้งคณะเดินทางมองดูป่าสังหารที่ค่อยๆมอดไม้ไปพร้อมกับความริบลับใต้ดินทว่าเงาที่แท้จริงยังคงเฝ้ารอพวกเขาอยู่ในเมืองหลวงที่ซึ่งสงครามแห่งกลิ่นธูปและอำนาจกำลังจะปะทุขึ้นตอนที่ 78 ฝ่าด่านนกฮูกและการเจรจาลับที่ชายป่าเปลวเพลิงที่เผาผลาญป่าสังหารส่งควันดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าบดบังแสงจันทร์ที่เพิ่งจะฟื้นคืนจากคราดกู้เฟิงนำคณะเดินทางลัดเลาะไปตามเส้นทางเก่าที่ตาเท่ากะลาใบชี้แนะทว่าเมื่อใกล้จะถึงชายป่าที่เป็นจุดเชื่อมต่อสู่ถนนสายหลักเสียงนกฮูกกลับร้องขานรับกันเป็นทอดๆประดุจสัญญาณเตือนภัยหยุดก่อนเจ้าค่ะเซี่ยหลันเอ่ยเสียงพร่าพลางคว้าชายเสื้อกู้เฟิงไว้นางยังคงดูอ่อนแรงจนต้องพิงไหล่เสี่ยวเถาตลอดเวลานั่นไม่ใช่นกฮูกธรรมดากลิ่นขนสัตว์ไหม้ผสมกับดินปืนที่โชยมาตามลมมันคือหน่วยนกฮูกทมิฬองครักษ์ลับของรัชทายาทที่ขึ้นชื่อเรื่องการลอบสังหารในความมืดกู้เฟิงหรี่ตาลงมองฝ่าความสลัวเขาเห็นเงาร่างสวมชุดดำสนิทนับ10 คนยืนกระจายตัวอยู่บนยอดไม้พวกเขาถือหน้าไม้ที่สลักลวดลายอาคมดักซุ่มอยู่ทุกทิศทางใต้เท้าพวกเขาปิดล้อมทางออกไว้หมดแล้วขอรับหลิวอี้กระซิบพลางชักกระบี่ออกมาแผ่นหลังของเขายังคงชุ่มไปด้วยเหงื่อแต่แววตากลับไม่สั่นไหวเหมือนเก่าเจ้าหนูหลิวพูดถูกหน่วยนกฮูกทมิฬใช้ลูกศรอาบยาพิษเข็มราตรีแค่สะกิดผิวก็หลับไม่ตื่นแล้วตาเท่ากะลาใบสำทับพลางกอดกะลาไว้แน่นเซี่ยหลันถอนหายใจยาวประหนึ่งเบื่อโลกนายยิบกระบอกไม้ไผ่ที่เหลือเพียงชิ้นสุดท้ายออกมาในเมื่อสู้ด้วยกำลังไม่ได้ก็ต้องสู้ด้วยความกลัวเจ้าค่ะไต้เท้ากู้ท่านพอจะโยนกระบอกไม้ไผ่นี้ไปให้ถึงกองไฟที่พวกมันจุดไว้ตรงด่านได้หรือไม่เจ้าจะทำอะไรกูเฟิงถามพลางรับกระบอกไม้ไผ่มาข้าจะปรุงธูปแว่วสำเนียงปีศาจเจ้าค่ะกลิ่นของมันจะไปกระตุ้นส่วนที่ลึกที่สุดของสมองทำให้พวกมันได้ยินเสียงคนตายที่พวกมันเคยสังหารรุมล้อมอยู่ข้างหูเซี่ยหลันยิ้มที่มุมปากอย่างเยือกเย็นกูเฟิงไม่รอช้าเขาใช้วิชาตัวเบาทะยานขึ้นไปบนกิ่งไม้ใหญ่ครู่หนึ่งก่อนจะซัดกระบอกไม้ไผ่พุ่งว่าเป็นเส้นตรงเท่ากลางกองไฟที่ชายป่าดังตุ้มเสียงอาซื่นจากความมืดควันสีเทาหม่นพุ่งกระจายออกจากกองไฟประดุจมือที่มองไม่เห็นกลิ่นใบยาสูบแก่จัดผสมกลิ่นคาวสนิมพุ่งเข้าปะทะประสาทสัมผัสของหน่วยองครักษ์ทันใดนั้นความเงียบของป่าก็ถูกแทนที่ด้วยเสียงกระซิบกระซาบโหยหวนที่ดังขึ้นในโสตประสาทของพวกมันเพียงกลุ่มเดียวใครน่ะหนึ่งในองครักษ์ตะโกนก้องพลางยิงหน้าไม้สุ่มไปมั่วซั่วแววตาของพวกมันเริ่มฉายความหวาดกลัวสุดขีดหนีไปพวกผีในป่าสังหารมันมาทวงวิญญาณคืนแล้วท่ามกลางความปั่นป่วนของศัตรูกู้เฟิงอาศัยจังหวัดนี้พาทุกคนควบม้าฝ่าด่านไปอย่างรวดเร็วทว่าที่ปลายทางก่อนพ้นเขตป่ากลับมีร่างหนึ่งในชุดขุนนางระดับสูงยืนขวางอยู่เพียงลำพังไต่เท้ากู้ช้าก่อนเสียงทุ้มกังวานนั้นทำให้กู้เฟิงต้องดึงบังเหียนม้าจนตัวโก่งผู้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือเสนาบดีฝั่งซ้ายคู่ปรับทางการเมืองของฝั่งที่ร่วมกบฏเขามองมาที่คณะเดินทางด้วยสายตาที่อ่านยากในมือถือสารลับอีกฉบับที่ดูเหมือนจะเป็นของที่รัชทายาททำหายท่านเสนาบดีกูเฟิงลดดาบลงเล็กน้อยท่านมาที่นี่เพื่อขัดขวางหรือช่วยเหลือข้ามาเพื่อต่อรองเสนาบดีฝั่งซ้ายปลายตามองเซี่ยหลันแม่นางเซี่ยข้ารู้ว่าเจ้ามีหลักฐานสำคัญ
แต่การจะเข้าเมืองหลวงไปยื่นต่อฮ่องเต้ด้วยกำลังคนแค่นี้ย่อมไม่ต่างจากเอาไข่ไปกระทบหินข้ามีทางลับเข้าสู่พระราชวังทางทิศตะวันตกแต่ข้าต้องการคัมภีร์ที่ยังไม่ถูกเผาในหัวของเจ้าเป็นข้อแลกเปลี่ยนเซี่ยหลันเลิกคิ้วมองกู้เฟิงแววตาของนางสื่อความหมายว่างานนี้กำไรหรือขาดทุนอยู่ที่ท่านตัดสินเจ้าค่ะไต้เท้ากู้เฟิงมองดูความตายที่เพิ่งผ่านมาและสงครามใหญ่ที่รออยู่เบื้องหน้าท่าทางลับนั้นช่วยให้ราษฎรไม่ต้องนองเลือดข้ายอมตกลงการเจรจาลับกลางป่าปิดฉากลงพร้อมกับการเข้าสู่ความเข้มข้นจะย้ายกลับสู่กำแพงเมืองหลวงที่สูงตระหง่านตอนที่ 79 ทามลับทิศประจิมและแผนล่อเสือออกจากถ้ำบรรยากาศที่ชายป่าปกคลุมไปด้วยความระแวงสายตาเสนาบดีฝั่งซ้ายยืนนิ่งประดุจรูปปั้นหินแววตาของเขาที่จ้องมองเซี่ยหลันนั้นเต็มไปด้วยความกระหายในข้อมูลที่นางครอบครองอยู่กูเฟิงกระชับบังเหียนม้าแน่นเขาไม่เคยไว้วางใจขุนนางเท่าผู้นี้แต่สถานการณ์บีบคั้นให้เขาต้องเลือกเดินหมากที่เสี่ยงที่สุดทางลับทิศประจิมคืออุโมงค์ส่งน้ำเก่าที่ปิดตายไปตั้งแต่รัชสมัยก่อนเสนาบดีฝั่งซ้ายเอ่ยพลางยื่นตราพยัคฆ์ครึ่งซีกให้กู้เฟิงมันจะนำพวกท่านเข้าสู่คอกม้าหลวงโดยตรงทว่าที่นั่นมีองครักษ์นกฮูกทมิฬเฝ้าอยู่หนาตาข้าจะส่งสารลวงไปที่พระราชวังตะวันออกเพื่อล่อเสือออกจากถ้ำแห่งนี้แทนเซียหลันขยับตัวลงจากไหล่เสี่ยวเถาอย่างช้าๆนางเดินเข้าไปหาเสนาบดีฝั่งซ้ายแววตาสีเทาหม่นจ้องมองลึกเข้าไปในดวงตาของเขาพลางขยับจมูกดมกลิ่นเบาๆกลิ่นทูบไม้จันทันของท่านมีกลิ่นว่านหางตะเข็บไหม้ปนอยู่นะเจ้าคะเซียหลันเอ่ยเรียบท่านกำลังกังวลใจเรื่องลูกชายที่ถูกรัชทายาทคุมตัวไว้เป็นตัวประกันสินะเจ้าคะท่านไม่ได้ช่วยพวกเราเพราะอยากพิทักษ์บัลลังก์อย่างเดียวแต่ท่านกำลังพนันด้วยชีวิตลูกของท่านสินะเจ้าคะเสนาบดีฝั่งซ้ายชะงักไปแววตาที่เคยนิ่งสงบสั่นไหวเล็กน้อยจมูกของคนตระกูลเซี่ยช่างน่ากลัวจริงๆข้าไม่ได้น่ากลัวเจ้าค่ะข้าแค่ขี้เกียจฟังคำโกหกข้าหันไปหากู้เฟิงใต้เท้าเจ้าคะเขาพูดจริงครึ่งเดียวแต่อีกครึ่งหนึ่งคือความจำเป็นทางรอดเราพอจะร่วมทางไปกับเขาได้ชั่วคราวเจ้าค่ะกู้เฟิงพยักหน้ารับคำของเซี่ยหลันหลิวอี้เสี่ยวเถาเปลี่ยนชุดเป็นชาวบ้านธรรมดาทิ้งรถม้าไว้ที่นี่เราจะเดินเท้าเข้าสู่อุโมงค์น้ำรับทาบขอรับหลิวอี้รีบถอดชุดมือปราบออกอย่างรวดเร็วแม้จะยังหวาดระแวงขุนนางเท่าแต่ความเชื่อใจในตัวกู้เฟิงมีมากกว่าเสี่ยวเถาเจ้าเก็บถุงเงินไว้กับตัวนะถ้าเกิดอะไรขึ้นในอุโมงค์ให้เจ้าวิ่งไปหาแสงสว่างที่ปลายทางก่อนเลยไม่ต้องห่วงท่าเสี่ยวเถามองมือปราบหนุ่มด้วยแววตาที่อ่อนลงนางไม่ได้พ่นคำจิกกัดเหมือนทุกทีแต่กลับยื่นเข็มเงินหมัดผมอันหนึ่งให้เขาเอาติดตัวไว้เจ้าค่ะถ้าเจอพวกนกฮูกทมิฬก็จิ้มมันที่คอหอยเหมือนที่ข้าเคยสอนนะเจ้าค้าใต้เท้าหลิวคณะเดินทางมุดตัวลงสู่อุโมงค์ใต้ดินที่มืดสนิทและชื้นแฉะกลิ่นตะไคร้น้ำและกำมะถันรุนแรงจนหายใจลำบากตาเท่ากะลาใบคอยเดินรั้งท้ายพลางใช้กะลาเคาะผนังอุโมงค์เป็นจังหวะเพื่อตรวจสอบความแข็งแรงแม่นางเซี่ยคัมภีร์ที่เจ้าจำได้น่ะมีตอนหนึ่งที่พูดถึงธูปดับจิตใช่หรือไม่ตาเท่ากระซิบถามมีเจ้าค่ะและคาดเกรงว่ารัชทายาทกำลังจะเริ่มจุดมันในคืนพรุ่งนี้เสียหลันตอบด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดหากเราไปไม่ถึงท้องพระโรงก่อนรุ่งสางคนทั้งเมืองหลวงจะกลายเป็นเพียงหุ่นไม้เดินได้ที่ทำตามคำสั่งของกลิ่นทูบนั้นกูเฟิงที่เดินนำอยู่ข้างหน้าหยุดเท้าลงแสงจากคบเพลิงสะท้อนให้เห็นประตูเหล็กหนาที่ถูกโซ่ล่านไว้ถึงแล้วประตูทิศประจิมเบื้องหลังบานประตูนี้คือสงครามที่เราถอยกลับไม่ได้อีกต่อไปเขายื่นมือไปหาเซี่ยหลันเพื่อช่วยนางก้าวข้ามโขดหินลื่นหลันเมื่อครู่นี้เจ้าบอกว่าข้าเป็นคนรับใช้ส่วนตัวของเจ้าใช่ไหมเช่นนั้นคนรับใช้คนนี้จะพาเจ้าไปนอนที่เตียงหยกในวังหลวงให้ได้ข้าสัญญาเซี่ยหลันยิ้มบางที่มุมปากใต้เท้าท่านเริ่มจะพูดจาถูกใจข้าขึ้นมาบ้างแล้วนะเจ้าคะตอนที่ 80 บทสรุปหมู่บ้านต้องคำสาปและก้าวแรกสู่มหานครที่ล่มสลายเสียงโซ่ตรวนที่ล่ามประตูเหล็กทิศประจิมถูกกู้เฟิงใช้ดาบตัดขาดสะบั้นดังกึกก้องไปทั่วอุโมงค์ส่งน้ำที่มืดมิด
กลิ่นอายของอิฐเก่าและตะไคร่น้ำถูกแทนที่ด้วยกลิ่นดอกพุดและกฤษณาที่ลอยมาจากสวนหลวงเบื้องบนเป็นสัญญาณว่าพวกเขาสลัดพ้นจากกลิ่นคาวเลือดของหมู่บ้านต้องคำสาปมาได้แล้วทว่าสิ่งที่รออยู่เบื้องหน้ากลับเป็นกลิ่นกิเลสที่รุนแรงยิ่งกว่าจบไปหนึ่งแต่เริ่มอีกหนึ่งนะเจ้าคะเสี่ยหลันเอ่ยพลางปาดเหงื่อที่ซึมตามไรผมนางก้าวพ้นธรณีประตูเหล็กด้วยท่าทางโรยแรงแต่แววตากลับคมปราบขึ้นหมู่บ้านหมอกมรณะอาจจะมอดไหม้ไปแล้วแต่เมล็ดพันธุ์ของมันถูกส่งมาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะที่เชิงบันไดทางขึ้นสู่เขตพระราชฐานเสนาบดีฝั่งซ้ายหยุดเท้าลงเขาหันมามองคณะเดินทางด้วยสายตาที่ยังคงไว้เชิงทางข้างหน้าข้ามิอาจตามไปได้หน้าที่ของข้าคือการกลับไปกุมอำนาจในสภาขุนนางเพื่อถ่วงเวลาให้พวกท่านใต้เท้ากู้หากท่านทำงานพลาดไม่ใช่แค่พวกท่านที่จะตายแต่หมายถึงหัวของข้าและลูกชายด้วยข้ายึดถือความยุติธรรมเป็นที่ตั้งท่านเสนาบดีตราบใดที่สัญญายังคงเดิมข้าจะนำหลักฐานไปถึงหน้าพระที่นั่งให้ได้ครับตาเท่ากะลาใบขยับกะลาในอ้อมแขนพลางมองไปที่เสี่ยหลันแม่นางเสี่ยข้าคงต้องขอแยกตัวไปกบดานที่หอจดหมายเขตเก่าเพื่อหากุญแจอีกดอกที่อาจจะช่วยจ้อดับทูบมหาประไลได้เจอกันเมื่อกลิ่นทูบมอดดับนะเจ้าหนูแล้วร่างผอมแห้งของตาเท่าก็เลือนหายไปในเงามืดของอุโมงค์ราวกับพูดพรายหลิวอี้ตรวจเช็คกระบี่และดินระเบิดที่เหลืออยู่แววตาของเขาเปลี่ยนจากคนขี้กลัวเป็นมือปราบที่พร้อมรบเขาหันไปหาเสี่ยวเถาที่กำลังจัดชุดให้คุณหนูเสี่ยวเถาถ้าเราต้องบุกเข้าท้องพระโรงจริงๆเจ้าเกาะชายเสื้อเข้าไว้ให้ดีนะข้าจะไม่ยอมให้หน้ากากใบไหนมาสวมบนหน้าเจ้าเด็ดขาดเสี่ยวเถาชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะเอื้อมมือไปจัดปกเสื้อให้หลิวอี้เบาๆใต้เท้าหลิวท่านก็อย่ามัวแต่เท่จนลืมดูหลังตัวเองนะเจ้าคะข้ายังไม่อยากเสียเบี้ยเลี้ยงไปกับค่าทำศพท่านนะแม้ปากจะร้ายแต่รอยยิ้มจางๆที่มุมปากทำให้หลิวอี้ใจชื้นขึ้นอย่างบอกไม่ถูกเมื่อทั้ง4 คนปีนขึ้นสู่เขตคอกม้าหลวงภาพที่เห็นเบื้องหน้าคือเมืองหลวงที่ดูสงบสุขแต่แฝงไปด้วยความผิดปกติโคมไฟสีแดงนับหมื่นดวงถูกแขวนเตรียมรับเทศกาลทว่ากลิ่นจันทร์ขาวที่ใช้ในพิธีมงคลกลับถูกเจือด้วยกลิ่นยางไม้ไหม้จางๆที่เสี่ยหลันจำได้ทันทีว่ามันคือส่วนผสมของธูปควบคุมจิตพวกมันเริ่มจุดธูปเบิกโรงแล้วเจ้าขาใต้เท้าเสี่ยหลันมองไปที่ควันไฟที่ลอยขึ้นมาจากตำหนักบูรพาอีกไม่เกิน3 ราตรีหากเราหยุดยั้งไม่ได้คนในเมืองนี้จะหัวเราะและร้องไห้ตามจังหวะพัดของรัชทายัตกูเฟิงกุมมือเสี่ยหลันไว้แน่นความอบอุ่นจากมือหนาทำให้ความหนาวเหน็บจากอุโมงค์จางหายไปอย่างไม่บอกถูกเจ้าเหนื่อยมามากแล้วหลันแต่สงครามสุดท้ายนี้ข้าต้องพึ่งพาจมูกของเจ้าเพื่อหาที่ตั้งของทูปประธานให้ได้นะเจ้าเสี่ยหลันพิงไหล่กู้เฟิงอย่างจงใจเพื่อประหยัดแรงข้าบอกแล้วไงเจ้าคะเพื่อเตียงหยกที่ท่านสัญญาไว้ต่อให้ต้องดมกลิ่นกบฏทั้งเมืองข้าก็จะทำให้เจ้าค่ะ